น้องเนยเด็กหญิงกุลการสมบูรณ์จากโรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์จังหวัดฉะเชิงเทราต่อไปเพลงแต่งงานกันเถอะนะคะ ใครตบมือก็ขอให้รวยนะคะ ขอบคุณค่ะจะ
น้องเนยครับ คนสุดท้ายครับผู้ท้าชิงครับผ่านไป